ไซโยกใหญ่นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้กำลังลากแพนะครับไปครับบริเวณนี้ครับผมเจี๊ยบๆบรรยากาศข้างๆนะครับผมสวยมากครับมีเป็ดด้วยครับผมทางริมน้ำก็จะมีแพของชาวบ้านนะครับแล้วก็แพพักนะครับเต็มเลยครับถ้าไม่เย็นเอาไปน้ำแข็งไปก้อนนึงจะได้เย็นมันไม่หนีไปไหนแล้วฟอนครับกินเลยครับวันนี้น้ำเปล่าเท่เลยกูซีมครับแล้วก็เสียอุเดี๋ยวพี่นี้ไปกองเลยนะครับตอนนี้เราอยู่นี่ถึงแล้วบรรยากาศโอ้สวยมากตอนนี้ก็กำลังจะเดี๋ยวไปจอดเล่นน้ำตรงน้ำตกนะครับตรงนี้อยู่โอ้สวยนี่ครับสวยมากครับน้ำตกไซโยกตอนนี้ครับเริ่มหนาวแล้วครับเดี๋ยวขอกลับแพก่อนนี่ครับน้ำแรงมากนะครับเดี๋ยวเราก็ก่อเชือกไปดีกว่าเลาะตำริมครับโอ้โหนี่ครับน้ำโคตรแรงเลยโอ้โหน้ำแรงมากครับทุกคนบริเวณรอบสวยมากโอ้หนาวเด้อไต่ขึ้นมาเลยทีมไต่ขึ้นมาเลยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหนาวครับโอ้เราจะไปสำรวจถ้ำตอนนี้เราจะไปสำรวจถ้ำนะครับนี่ครับถ้ำนาคีใช่ป่ะถ้ำนาคีไม่แน่ใจทางเข้าลึกมากเลยครับน้ำตกไซโยกนะครับตอนนี้ผมมาพักที่แพพันธวีนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับแพพันธวีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันต่อครับโอ้ยังจำขึ้นไต่ไปเล่นอยู่เลยกันลองลงมาแล้วโอ้โหน้ำโคตรแรงเลยเพื่อนตอนนี้ครับเล่นน้ำกันที่น้ำตกไซโยกนะครับผม3 คนครับ3 สหายไม่น้ำเลยวะได้ด้วยไกลใหญ่นะครับผมตอนนี้ก็ลากแพมาเล่นน้ำนะครับ3 คนครับ3 สหายครับเริ่มหนาวแล้ว
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกไซโยกใหญ่นะครับผมเราหันดูน้ำตกครับข้างบนโอ้โหดันตอนนี้เราลากเพลมาอยู่ที่น้ำตกนะครับหนาวมากครับน้ำอากาศแล้วก็น้ำเย็นมากครับน้ำเย็นมากครับไปเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันต่อครับผมไปตอนนี้นะครับเราเดี๋ยวย้ายที่ไปตรงหาดทรายนะครับด้านบนนะครับตอนนี้เราเล่นน้ำตกก็สักพักแล้วครับผมเดี๋ยวไปเล่นหาดทรายกันต่อครับเดินทางไปไหนครับไปน้ำตกครับหาดทรายครับหาดทรายครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันจะสวยขนาดไหนครับผมก็ไม่เคยไปนะครับหาดทรายเคยมาแต่น้ำตกนะครับนี่นะครับดูรอบๆขอบคุณพี่ทิพย์นะครับผมที่พามาพี่บอกกล้องเลยพี่นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ริมหาดทรายนะครับเดี๋ยวเราก็จะจอดเล่นกันตรงนี้พักนึงนะครับผมเดี๋ยวพวกผมก็จะเล่นน้ำกันแถวนี้นะครับโอ้โหน้ำใสครับอากาศเย็นมากนะครับผมไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันแล้วก็มันลอยเองปล่อยให้มันไหลลงมาดีกว่านี่ครับแพเราก็จะจอดอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหเสียงเพลงอีกแล้วลิขสิทธิ์อีกแล้วกูนี่นะครับผมโอ้โหแพคนเยอะมากตรงนี้ขอมือหน่อยขอมือหน่อยเยอะโตสาวๆเยอะจัดประหลัดบอกตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับบ้านกาญจนบุรีวันนี้เรามาเที่ยวกันตามภาษา ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับผมนี่ครับพี่ทิพย์ที่พามาในทริปนี้นะครับเดินไปพี่เอาเริ่มบรรยากาศช่วงเย็นครับตอนนี้เรามาอยู่ที่แพแล้วนะครับเป็นแพชื่อว่าแพพันธวีนะครับผมนี่ครับ
นี่ครับผมอาหารน่ากินมากนะครับนี่ครับอาหารหลากหลายมากนะครับมีไก่แล้วก็ผัดแล้วก็แกงเนื้อนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวมากินข้าวกันก่อนครับผมกินข้าวครับยำเย็นครับน่ากินมากนะครับผมไอ้ที่กลางเนี่ย ครับถ้าใครอยากมาก็โทรมาได้นะครับแพรพันทวีนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโอ้รอดแล้วเจ๊แล้วก็ไอ้ใส่มันน้ำดิกล้องทันน้ำมันจะเปลี่ยนน้อยอย่างเดียวกูไม่หยิบไม่ได้ที่เนี่ยอย่างเยอะครับสวัสดียามเช้านะครับที่แพรพันทวีนะครับนี่ตอนเช้าก็เขาก็จะมีกาแฟนะครับแล้วก็ปลาต้องโกะให้นี่ครับบรรยากาศยามแพรนะครับแพรพันทวีนะครับใครอยากมาก็สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับบรรยากาศก็จะรกๆนะครับเมื่อคืนนี้ปาร์ตี้หนักไปหน่อยโอเคครับผมบรรยากาศยามเช้าที่แพรพันทวีครับสวยมากอากาศดีครับวันนี้คือต้องเรียกรถโรงพยาบาลมาบาดเจ็บจิบกาแฟครับยามเช้าคนโรงพยาบาลแค่เปียกของหลังลงแค่เปียกที่นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลงแพเปียกกันครับสวัสดียามเช้านะผมวันนี้ก็มาลากแพนะครับเป็นแพเปียกนะครับผมนี่ครับบรรยากาศรอบๆครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ7:36นะครับมาลากแพเปียกกันนะครับยามเช้าโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับรอบๆแพพันทวีนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับตอนนี้ก็กำลังลากไปแล้วก็มีข้าวต้มนะครับเป็นอาหารเช้าสายแดกครับไม่ต้องคุยเยอะอร่อยครับแซ่บนัวนี่ครับเราก็จะล่องตามแม่น้ำนะครับระหว่างสายน้ำนะครับก็จะมีแพพักแพอื่นๆนะครับนี่ครับผมใครอยากเล่นน้ำก็ตรงนี้นะครับแพเปียกครับยามเช้าครับผมบรรยากาศดีมากครับตรงนี้เป็นแพอะไรมาตาธารานะครับแพตรงนี้ก็นั่งชิวๆครับยามเช้าต้มยามเช้านี่ครับชิวไปอีกอร่อยไหมครับก่อนสัมภาษณ์นะครับฟิล์มฟิล์มเดซิเบลนะครับแพรพันทวีนะครับผมโอ้โหอากาศแม่งสดชื่นสดชื่นเหมือนกันข้าวติดคอเมื่อกี้นะคือมานั่งกินในน้ำอร่อยไหมครับจิบนิ้วเย็ดอ่ะเบียร์
นี่นะครับบรรยากาศโอ้โหบรรยากาศโคตรสวยนะครับสุดๆนะครับบรรยากาศอยากให้ลองมาสัมผัสนะครับผมโคตรเฟี้ยวเลยโคตรชอบครับบรรยากาศครับตอนนี้เรามาถึงน้ำตกนะครับผมโอ้โหสวยมากนะครับแต่ไม่รู้ชื่อน้ำตกอะไรนะครับสวยมากฟิล์มโดดลงดิ ไฟตามมาทันมึงโดนอยู่เดียวกูกลับมาหารออยู่นี่ละพักอย่างเงี้ยเอาผมบอกเอาตักพริกไก่ก่อนตักพริกไก่เลยโอ้เรื่องผมว่าเวลารถไฟครับเชื่อครับตอนนี้ครับลากมาสุดแล้วครับตอนนี้กำลังกลับหัวเรือไปนะครับผมประมาณ3 กิโลได้ครับที่เราล่องมานี่ครับตอนนี้กำลังเลี้ยวหัวกลับครับโอ้สวยมากครับลงมาแล้ว เป็นโลมีใครอยู่ไหนไหมบรรยากาศครับยามเช้าครับโอ้โหต้องลองมาสัมผัสนะครับสุดยอดบอกเลยนี่ครับผมแต่การนะครับใส่โยกใหญ่นะครับสุดยอดครับผมแต่พันธวีนะครับเด็ดจริงบอกแล้วเราเล่นน้ำก็อยู่น้ำตกนะครับที่เราเล่นเมื่อวานนะครับไปกระโดดนะครับกระโดดเลยสวยมากครับใส่โยกครับใส่โยกหนาววิวสวยมากครับวิวโคตรสวยเลยครับเดี๋ยวเลยบมเลือกทานหน่อยไหมสวยนี่ครับสาวๆเล่นน้ำกันอยู่โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะครับเรือใต้น้ำตกนะครับแสงกล้องของเราที่มาผมสวยมากนะครับตอนนี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอไปเล่นน้ำกันต่อกันนะครับนี่นะครับตอนนี้แว่น้ำตกอีกแล้วสาวครับสาวเล่นน้ำครับนะครับน้ำตกนะครับสวยมากครับยอดใส่โยกใหญ่นะครับไอเบนเดี๋ยวเรา
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับแพที่เรามาพักนะครับนี่ครับไปเดินทางกับแพครับผมตอนนี้เราก็เดินทางกลับที่พักนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปกลับที่พักกันนะครับหนาวมากตอนนี้นะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แพนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำสักพักนะครับเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมโอเคครับนี่ครับผมสวยมากโอเคครับผมตอนนี้ก็เราก็กำลังทำการเตรียมของกลับบ้านนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ随波飘摇，海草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 ，浪花里。